สวัสดีครัดีครับสวัสดีบครัเลยจ้าบยินดีต้อนรับเล่นเข้าสู่ช่องแฟนบอยมาจ้าเรามารีแคป EP ที่8กันของหมาเห่าเครื่องบินอืมซึ่งตอนนี้เครื่องบินกำลังจะไปอยู่สายต่างชาติแล้วเหรอเออเหโอมือนนางจะย้ายไป้สายต่างชาติหรืออ่าเดี๋ยวนางจะเปลี่ยนใจไม่มันคือหรือเปล่าสายเพราะนางคืนดีกันแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใจมามันคือสายนี้ป่ะมันคือสายที่นายอยากไปคือสายเดียวกับไอ้นี้ป่ะพี่อะไรวะพี่กัปตันชื่ออะไรนะไลออนไม่ไม่น่าน่าใช่นะป่ะเพราะว่านางบอกว่าเพราะว่าอยู่คนละไทม์โซนเลยที่นางบอกที่ไพลินบอกอ่ะที่เป็นน่าจะเป็นสายการบินต่างชาติเลยอ่ะแบบอืมมาใหม่เดี๋ยวนะต่อหลังจากคืที่ต้องไปที่นดีอะเหรอที่ต้องไปอยู่สงสัยต่างชาว่าติต่างประเทศเลยอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะอุ๊ยแล้วถ้าเกิดนางได้ขึ้นมาจริงนี่ไปเลยทำไงอ่ะนางอาจจะไม่เอาไงไม่หรอกนางก็ไม่เอาเอนางก็อไม่เอาเพราะจะว่าไปว่านางเพราะว่าจะหนีรักด้วยมั้งเออมันน่าจะเพดูราะต้องจากการการหนีสัมภาษณ์รักด้วยไงอารมณ์แบบ Middle East Airline ใดๆเพื่อจะย้ายเไทม์โซโอ้นไปออเบสที่ยเมืองนอกอะไรอย่างอะไรนี้อะไรนะ U UAE เหรออะไรนะสายการบินอะไรนะก็อาจจะไม่ก็ก็คืออยู่ในโซน เขาไม่ได้ Middle East ไงเขาไม่ได้บอกว่าสายการบินอะไรเอแต่อ อ๋อว่าแต่เดาคาดเดาว่าน่าจะเป็นทรงเดานั้นอารมณ์อืมอืมแต่เนี่ยเขาคืนดีกันแล้วไงถ้าสมมุติว่าทางนั้นรับนางก็อาจจะปฏิเสธก็ได้อืมแต่ว่าถ้ามันเป็นสายการบินสมมุติถ้าเป็นป้าล่ะต้องถามครับป้าเพราะว่าป้าแบบว่าอยู่วงการนี้สายการบิน Magic Sky Airway ต้องถามอย่างนี้งานกับผัวป้าจะเลือกอะไรเออก็มันก็ขึ้นอยู่ว่าตอบยาผัวกเนาะคือคนไหนเพราะว่าสายการบินที่ป้าอยู่เป็นสายการบินที่ป้าอยากอยู่อยู่แล้วเไม่ได้อยากจะไปอออยู่ที่อื่นเนี่ตอบได้สวยมากรับมงไปไม่ ค่ะงั้นถามใหม่ถ้าแฟนป้ากับป้าเวลาไม่ได้กันแบบนี้เลยไม่มีเวลาเลยป้าจะบอกว่าเปลี่ยนแฟนใหม่ยังไงคะค่ะป้าบอกว่าถ้าไม่ได้กันป้าไม่นับเป็นผัว ว้ายบังเอิญได้แหละแต่แบบกำลังจะเสิร์ฟของหวานแล้วแฟนหป้าลับเหรอบอกว่าอย่าแฟยุ่งนหลับกับกูแฟนหลับคาจานอย่างนั้นทำไงวะป้าบอกอย่ายุ่งกับกูค่ะ ขอโทษค่ะถ้าความเป็นจริงคนที่หลับคือกูค่ะ ก็คือคนที่จานน่ะเป็นคนหลับใช่ไหมจานเป็นฝ่ายหลับ ถูกค่ะแล้วหลับไม่รู้เรื่องด้วยนะคือถ้าสมการนี้เปลี่ยนจากคณิตเป็นชั้นน่ะคู่เนี้ยจะลงตัวก็คือมากเพราะอีกคนหลัอีกคนที่นบทั้งคู่อนอยู่บนโต๊ะอ่ะคือจะนิ่งไปเลย ก็คือต่างคนต่างหลับค่ะ ก็คือกำลังโพสท่าเสิร์ฟของหวานแล้ว หลับคือค่ะโตโต้เลียจนไม่เหลือของหวานบนจานแล้วอ่ะจานก็นอนนิ่งไปเลย การหลับ จานแน่นิ่งไปเลยหรือนอนแช่น้ำก็ในอ่างอยู่ด้วยกันหลับแต่คู่ซีนแช่น้ำลุงชอบมากเลยอ่ะซีนนั้นอ่ะอืเวอร์ชันมสวยเนาะเอสอวยเขาจัดโพสิชันสวยมากมุมกล้องมันสวยอะมันดูดีอ่ะแต่ว่าคือเอาจริงๆนะก็วันเนี้ยถามว่าเข้าใจคดีไหมเข้าใจเลยอ่ะอืมคือด้วยความข้าวใหม่ปลามันด้วยอ่ะเพิ่งจะคบกันเองแล้วก็เจอแบบเนี้ยคือคนที่คบกับแฟนใหม่ๆมันก็อยากจะมีเวลาอยู่กับแฟนเยอะๆแหละถูกเออแล้วด้วยความที่อาชีพแบบมันไม่ได้อยู่กันด้วยกันทุกวันน่ะอืมเวลาพอมีเวมันก็ลาว่างก็พยายามหาเวจะมาหาลาว่างตรงกันก็ยากเนาะอะไรอย่างใชเงี้ยที่ อืมก็เลยแล้วพอก็เลยมีเวลาเข้าใจว่างตรงกันดันไม่ได้มีเวลาให้กันอีกอะไรเงี้ยอืก็มเข้าใจอยู่ซึ่งเนี่ยถ้าคณิตอะสมมติถ้าพยายามเข้าเป็นแบบเนี้ยใจแล้วนะเราจะบอกเลิกไหมอะไรนะคะถ้าเจอแบบเนี้ยจะบอกเลิกไหมทั้งที่รู้ว่าเขาก็ทำเพื่อเราขนาดนี้อะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกแหละว่ามันก็ต้องคงมี second thought แหละเจ๊ว่าอืแบบมันจะไปมกันรอดจริงๆหรอวะเอาจนึกออกไหมริงๆนะมันยากมากนะเรื่องเนี้ยอืแล้วเห็นไหมมล่ะคนคนหนึ่งพยายามอ่ะมันพยายามมากจนกระทั่งเราเห็นใจเขานะว่าเขาพยายามจนกพยายาระทั่งมันมจนไม่ขีดอ่ะเป็นตัวเองอะเนาะพยายามเจนไม่เป็นตัวออเองแล้วอะจนมันก็ต้องอดคิดไม่ได้ว่าแบบโหจะเป็นแฟเรานกันทำให้เขานี่มันยากขนาดเอมันเออลำบากขอนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอวะคือก็เหมือนที่อนิดพูดแล้วก่อนที่จะมาคบกันนะนางดูมีชีวิตชีวากว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืเห็นปะที่มคอืมณิตพูดกับชื่ออะไรนะไพลิน โตโต้ไพลินไม่คณิตพูดกับไพลินอ่ะว่าก่อนหน้าจะคบกับกูเขาดูมีชีวิตชีวามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกลายเป็นว่าพอคบกันแล้วเขากลายเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่คนที่ตอนมาจีบเราอ่ะ
อืมคือก็สร้างตัวไงก็เหมือนครอบครัวหลายๆครอบครัวที่พอเขาต้องสร้างตัวไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ปะอันนี้มันไม่ได้สร้างตัวไปด้วยกันไงจุก คือสร้างตัวอยู่ฝ่ายเดียวเออทางนู้นน่ะเขาต้องพยายามสร้างตัวเพื่อไม่ทัดเทียมกับฝ่ายนี้อะไรอย่างนี้ไงคือเราก็เข้าใจทั้งสองข้างเนาะทั้งอืมคณิตทั้งโตโต้มันก็ต้องทำอ่ะเพื่ออย่างที่มันคนพูดนั่นแหละเพื่อเอาใจคนไม่เอมีครอบอ่ะครัวเออฝั่งนู้นน่ะต้องเอาชนะใจครอบครัวฝั่งนู้นน่ะแล้วตอนนั้นมันน่าจะคิดออกอยู่วิธีเดียวคือจะต้องรวยอ่ะต้องมีเงินเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแสดงว่าเลือกวิธีผิดเลือกวิธีมันไม่ใช่เรื่องผิดไหมวิธีผิไม่ดมันเป็นไม่ผิดมันเป็นวิธีหาเงินอีกหนึ่งวิธี ใช่อืหรอมันเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยคือเข้าใจมันไหมว่าเหนื่อยคือคนอยู่คนละสแตนดาร์ดกันอะอันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนอืมอืมอืม ถูกว่าคนหนึ่งคือใช้ชีวิตธรรมดาอีกคนหนึ่งมันก็อยู่บนถ้าเทียบดูหนึ่งดูบ้านดูคอนโดที่อยู่ดูคอนโดดูคอนโดคณิตดิแล้วครอืมอบครัวก็น่าจะมีฐานะอืมประมาณหนึงอยู่อืแล้วมแล้วออกมาแล้วโตโต้คือดิ้นรนตั้งแต่เด็กอะมันก็ต้อใช่งถามว่าเลเวลมันไม่เท่ากันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น เรียนก็ไม่รู้จบม .6 หรือเปล่าโตเพราะนางต้องออกมาทำงานส่งน้อเอองอะไรอย่างมาทำงานให้เงี้ยตอนเนี้ยน้องไงนึกออกปะอืมคือนางไปหางานอย่างอื่นไม่ได้แบบที่เงินเดือนเยอะกว่านี้ก็คงยากนางก็เลยต้องอืทำวิธีทุกวิมธีเพื่อที่จะให้ได้เงินแบบที่นางทำอยู่ตอนเนี้ยอืมว่าเข้าใจเพื่อจะถีนะบตัวเอไม่เข้าใจงขึ้นมาอืเข้าใจมเข้าใจหมด ไลฟ์นะไลฟ์ขายของออนไลน์นี้มันไม่ได้ง่ายชีวิตเจ๊มันไม่อย่างชีวิตมันนั้นไงคือ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คือยากจังเลมันคิดยอ่ะทำมันคิดได้หมดแหละจูกแต่หมายถึงว่าโอ้เริ่มต้ยานน่ะกจังเลมันไม่ได้ยอ่ะแบบว่าอยู่ๆแล้วมันจะรวยเลยนึกออกปะคือมันอยู่ดีๆมันไม่ได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ทีเดียว10 ใบจบอะไรอย่างนี้เออคือไม่แล้วก็มาได้แบบว่าฟลิปอะไรสมอย่างเงี้ยมติว่าจะไปก็ว่าไปไลฟ์ก็จริงมันไม่ได้แบบว่าไลฟ์วันเดียวปุ๊บโอ้รวยเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างไลนี้ป่ะฟ์วันเดียวมี engage ปะล่ะยังไม่มี follower อืยังไม่มีใดม ๆใดๆอีกอะต้องมันมานั่งบิวก็เหนื่อยใหม่หมดมันก็ต้องมันไม่ได้ข้ามเขาเรียกวันข้ามคืมันก็ต้องนใช้พลังงานพลังชีวิตเหมือนกันแล้วโตโต้แล้วสิ่งที่เองนางไม่ได้เลือกทำงานแบบอย่างเดียวนึกออกปะเพราะว่านางรู้ว่านางกับทางนู้นมันห่างกันเยอะอืมมันต้องใช้แรงวิ่งอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอทางฝั่งคณิตมันเห็นนะมันก็สงสารไงสงสารด้วยแล้วคือเวลาก็ไม่มีคือมันดูแบบมันมันหลายเรื่องไงมันไม่เข้ามันไม่มันหลงตัวลายเรื่องสักทีอะมันไม่ลงอืมตัวอืมอืมแล้วเสร็จแล้วดันก็ไปเห็นภาพบาดตามีคนคนหนึ่งมาจับมือเออเอะไรอย่างไปนี้ ก็เลยคิดไปไกล ต้องโทษใครโทษยายเลยยายเนี่ย ยายโทรมาแล้วตัวเองไม่อยู่โต๊ะเนาะ อืม ก็ยายแค่จะไปฉี่ แต่เผลอยาย ขี้ออกมาด้วยยายบอก ไม่แต่ว่าคือจะโทษยายก็ไม่ได้คนเราถ้าจะกลับอ่ะยายไปมันกลับได้ฉี่เลยก็กลับได้เลยเออเออแต่อันเนี้ยคือแสแต่พอดงว่าตัวเองอ่ะกินแล้วมันสตาร์ทแล้วไงไม่แสดงว่าตัวหรอกแต่เองก็มีอะไรอยากจะระบายเหมือนกันแหละมันกลับไม่ไหวแล้วด้วยดูสภาพดิอืมถ้ากลับมันต้องมีคนจริงไปส่งจริงๆพาโตโต้ไปด้วยแต่แรกเอ้ยไม่ใช่โตพาโต้พาคณิตพาคณิตไปด้วยคณิตมาตั้งแต่แรกด้วยแต่แรกอืมใช่จริงๆคือมันก็ถ้าคณิตไม่เป็นปมมาด้วยให้เห็นวันนี้สิจะจบนะถ้าคณิตมาด้วยจะไม่มีใช่ใช่อย่างเงี้ยถูกถ้าพาคณิตมาด้วยจบเลยจริงก็คือคณิตก็จะได้เห็นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมผมพูดถึงเลิศนะเพราะว่าจากถ้าปกติเราจะเห็นเรื่องก่อนๆหน้าเรื่องที่เราเคยดูมามันจะแบบรักทางไกลบ้างเวลาไม่มีบ้างแหละแต่อันนี้คือแบบมันเป็นชีวิตจริงจริงไม่จริงงั้นมันจะเรียกหมาเห่าเหรอๆ จริงจนแบบโอ้โหปัญหาชีวิตคิดเอายากไปเลมันไม่ยอ่ะได้มีอะไรเยอะปัญหาชีวิตคู่เอาจมันเบริงๆนะวันเนี้ยสิกมากนะอืมชอบตอนคณิตบอกเลิกมากเลยนะเอเนอะอโคมัน ตรเลียวเลยเรียวมากแล้วได้แค่นี้จริงๆร้องเอไห้ไม่ได้อร้องไห้ก็ห้าน้ำตาหยดค่ะเออต้องหันไปก็นี่เห็นปาดน้ำตามาแล้วซับเห็นป่ะๆแล้วก็เดินไปเลยไปอืปาดมน้ำตาเองตอนที่เดินเข้าไปข้างในแล้วไปแอบปาดน้ำตาอยู่เอข้างในคือบออกเลิกด้วยความรักอ่ะอือืมมโทบอกษนะนี่เลิกด้วยคืออัตความรักชีวประวัติใครหรือเปล่าคะไม่มีค่ะ อ๋อโอ เคมันเป็นค่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรเดียมันเป็นปกติของเรือแล้วกันนะกูเห็นมาสารพัดเคสอะเอเห็นมาหมดละออย่างเงี้ยจริงฉันอยู่ตรงนี้มาเข็นคนอกหักแล้วขึ้นบินมาเยอะแบบนี้ทั้งนั้นแหละคือยิ้มแต่ปากตาไม่ยิ้มอืม แล้วก็ปาดน้ำตาแล้วเสิร์ฟต่อ
แล้วพอขึ้นไปบนเครื่องเนาะมันต้องถีบยิ้มอ่ะเนาะบ้านเนาะตอนเจอผู้โดยสารน่ะฉีกยิ้มแล้วก็นั่นแหละเดินไปปาดน้ำตาในห้องน้ำแล้วเออก็ออกมาเสิร์ฟต้องต่อยิ้มแย้มเอแจ่มใสอท่านผู้โดยสารคะอะไรอย่างอืงี้นู่นนั่นมนี่อย่างงี้คือสมันภาพแต่สเป็นความพภาพข้างในยายามสูมันไม่เหลืงนะเราอแล้วอ่ะเข้าใจดีนะเอาจริงอืคือในใจมร้องไห้อ่ะทำไงก็ต้องยิ้มอือืมมก็เวลาขึ้นไปบินก็บอกไพลินเดี๋ยวฝากก่อน3 แถวนะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเลยอย่างเงี้ยก็คือไประบายก่อนไประเข้าไปบายความอัดปาดน้ำตาอั้นออกแล้วออกมา เออแล้วค่อยออกกรีมาใหม่ดก็ไม่ได้ด้วยนะ เออมีเสียงก็ไม่ได้ เอต้องไม่แอบอต้องไม่แอบเนาะเออไพลินบอกกูงงมากกูเสิร์ฟคนเดียวเลย3 แถว ตั้งแต่หัวยันหางมาไปดินบอก คือ คือในอันนั้นอ่ะต้องยอมจริงนะไอไดอะล็อกบอกเลิกอ่ะเฮ้ยเลียวสัตว์อันนี้พูเลี้ยวดตามตรงเลี้ยวคือแบบว่าคือคือเคยเป็นพยานแล้วนั่งอยู่มันเรียบตรงนั้นอ่ะมันเรียบเรียงมาแล้วจริงเอออืมอืมๆคือเคยเห็นแล้วไงกินข้าวครบ3 มื้อหรือเปล่าตั้งแต่คบกัอะไรนอะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตอนเนี่ยแรกถามกันว่าเหนื่อยไหมโอ้ยโอ้ยสังเกตไหมว่าวันนี้เหนื่อยไหมเราไม่น้ำตาไหลนะจ๊ะ มันคนละโทนไงเออเออไม่แล้วคือเรารู้เลยไงคำว่าเหนื่อยไหมอ่ะไม่เอใช่นะไม่ใช่องานนะเหนื่อยไหมเออ่ะออืคำถามมของคณิตน่ะเหนื่อยไหมที่คบกับนางอ่ะอะไรอเย่างเงี้ยออคือเรารู้ว่าความหมายนั้นคือที่มาคบกับนางอ่ะเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยคือแล้วเห็นดูเตเล่นป่ะเอโตโต้อกูจะไปแล้วว่าจะร้องไห้คืออกโอ้โหหักจริงอะเนาะคือคนอกหักจริเล่นดีงอ่ะอ่ะต้องบอกว่าเล่นดีคณิตส่งมาแรงมากนะในไดอะล็อกชุดนั้นน่ะอืมใช่ส่งมาแบบเต็มสตรีมเลยนะเป็นประโยคถ้าคนบอกเลิมีประสบกที่แบบการณ์ร่วมน้ำตาไหลการันตี อ่า อ๋อพอพูดกันแบบนี้นึกขึ้นได้ละที่ป้าบอกว่าไพลินไปเสิร์ฟ3 แถวไงลงมาเลยต้องรีบโทรหาโตโต้เลยมึงมาพอกูไม่ไหวเทียบกันแล้ว เดี๋ยวนี้ ไม่ไหวแล้ว ไม่มึงมางั้นรอบหน้าเลยนะกูต้อง3 แถวอีกแล้ว กูต้องอาจจะ4 แถว รอบหน้ากูเหมาโซนแน่เลยโดนโต้ไม่เสิร์ฟเลยอย่างเงี้ย มึงมาเลยนะเดี๋ยวกูจัดฉากให้ ก็เลยไม่ไหวแล้วกูต้องทำอะไรสักอือย่างแล้วมอย่างนี้ใช่ไหมไพลินวะ เออไพลิโอ้โหนก็คือบอกโอ๊ยมึงกูก้าวแหวกล้วยนไปกล้วยกูล่วงหมดแล้วเนี่ย แล้วก็มาโอ้ยแหวนหาย ไพไพลินคงคิดว่าถ้าเกิดกูไม่ทำอะไรสักอย่าง ความซวยก็คือกูคนที่ซวยก่อนก็คือกูอืมอะไรอย่างนี้ก็จริงเอก็จริงอโหเลียวมากเลิศมันเหมือนประมาณมันเลิกกันวันหนึ่งกู3 แถวเหมา3 แถวแล้ว ถ้ำผื่นยังเป็นอย่างนี้อีกกูตายแน่ เออโอ้ก็จริงเออเป็นไปได้ว่ะเจ๊จุกจริงอืคือไพมลินนะไม่ได้หวังดีอะไรกับเพื่อนหรอกหวังดีกับตัวเอง จริงๆหวังดีกับตัวเอง ไพลินเริ่มเจ็บหลังแล้ว เออ โอ้วันนี้อีโตทำไมกูโต้ไม่ออกคนเดียวมาช่วยกูปิดบินเลย เออ กูปิด ทำไมอยู่คนกูคนเดียวเลยเดียว กูทำอยู่คนเดียวเลยต้องแกล้งบอกคณิตไงอืม กูจะไปเป็นอินฟลูแล้วนะ ความจริงคือกูไม่ไหวแล้วกูอเออยากออกไม่แล้วไหวไม่ไหวกับมึงแล้ว ไม่ไหวแล้วนี่คือมึงช่วยหมดไฟนี้ทีมึงไปซะเดี๋ยวกูให้คนอื่นมาทำแทนดีกว่า เอเออ อโอ้โหมีหน้าล่ะส่งเพื่อนไปสอบไปสายการไปสายบินอื่นอื่นเลย ก็คือให้แยกกันเลยเนาะอืมก็แสดโอ้งว่าคณิตเองก็จะเป็นสัตว์เด็กๆอยู่ก็เลยยังมีคอืวามแบบว่ามไปสายอื่นอะไรเงี้ยอือืมมอืมแล้วตอนที่ไปสอบสัมภาษณ์สายอื่นก็ประมาณนี้เลยปะเอาใหม่ไม่ให้สายอื่นเวลาที่เขาสอบสัมภาษณ์นักบินประมาสาจณนี้ด้วยเหรอวดดิสาจสัมวดภาษณ์ลูกเรือสามารถลูกเรือลูกเรือสินักบินอะไรวะแม่ว่าจะไม่พูดแล้วคือเอางี้นะก็มันคำถามมันก็ประมาณนี้แหละมันก็คงไม่ได้แบบไม่ได้อะไรต่างคอมพลีเคไปจากนี้เยอะทแต่อะไรเงี้ยแค่วัด อื attitude อืมมแต่ไม่ไม่เนี่ยก็คือที่ต้องถามเพราะอะไรเพราะว่าเห็นตอนรีแอคอะป้าตั้งใจดูมากเหมือนป้ากำลังคุมสอบเองคือคือใช่คือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าแบ็กกราวด์ที่เขากำลังเล่าอ่ะคือเขาคือตอนแรกบเราไม่รู้ริบทอะไรว่าคณิตสอบอะไรแล้วแต่พอบอกสอบลูกเรือย้ายสายการบินอะไรเงี้ยซึ่งคณิตอ่ะเป็นเอ็กซ์ครูเป็นลูกเรืออยู่แล้วเปลี่ยนสายการบินอ่ะก็เลยแอบวอนเดอร์ในคำตอบของคณิตเฉยอืๆก็คือมถ้าแบบเป็นคนที่ไม่เคยไปลูกเรือมาก่อนแล้วตอบคำถามได้ประมาณเนี้ยเราก็เห็น attitude ประมาณนึงดีว่า
มีเซอร์วิสดีมีมีเซฟตี้มีเซอร์วิสที่แบบโอเคแหละฮาร์โมไนซ์ไปได้แต่ว่าพอแบ็กกราวด์ที่คณิตเป็นลูกเรือเก่าแล้วมาตอบแบบนี้อะมันป้าก็เลยแอบวอนเดอร์แบบแอบสงสัยนิดนึงพอเขาพูดถึงเทอร์บูเลนซ์ใช่ไหมคือการตกหลุมอากาศถูกไหม อืมอืมแล้วคราวนี้บอกว่าถ้าแบบเอ้ยมีผู้โดยสารลองกรีดไม่ยอมนั่งอะไรเงี้ยทำยังไงคราวนี้บอกว่าก็จะเข้าไป approach เขาถูกไหมอืเข้าไปปลอบมเขาให้เขาอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นซึ่งความเป็นจริงอ่ะเวลามันเกิดกลุ่มอากาศเกิดทูบูเลนซ์เกิดขึ้นอ่ะคือไม่ว่าเหตุการณ์เซฟตี้อะไรก็แล้วแต่อ่ะลูกเรือจะถูกสอนว่าลูกเรือต้องปลอดภัยก่อนอืมจะต้องอยู่บนซีทคือลูกเรือเองก็จะต้องนั่งคาดเข็มขัดเหมือนกันอะไรเงี้ย เออแล้วก็ใช้แบบอาจจะเป็นการแบบอ่าประกาศหรือว่าใช้เสียงเราตะโกนออกไปให้ผู้โดยสารนั่งก่อนคือ crowd control ด้วยการตะโกนก่อนลูกอืเรือเองก็ไม่ควรมที่จะเสี่ยงออกไปหาผู้โดยสารแต่ก็เลยถึงบอกว่าถ้าคณิตไม่เคยเป็นลูกเรือเลยแล้วไม่แปลตอบปกระมาณเนี้ยเข้าใจได้แต่พออืมเป็นลูกเรือแล้วมาตอบอย่างเงี้ยก็เลยแบบแอบสงสัยนิดนึงอะไรเงี้ยแอบแบบอ๋อเลยอ่ะป้าเลยก็ไม่แน่ตอนนั้นที่สัมอาจจะภาษณ์ป้าไม่ได้ไงเลยบอกว่าอ๋อสงสัยย้อนไปตอนที่คณิตมาคือสมัครเออ เรียนทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยทำไมใช่ก็เลยสป้าเลยแบบอ๋อมัครงานใหม่อันนี้เดวันปะเนี่ยก็เลยแบบเดวันหรือเปล่าซึ่งถ้าอย่างที่จุกว่าคำตอบเนี้ยมันจะพาให้คณิตสอบไม่ได้อ่ะมันก็สมเหตุสมผลนึกออกปะอือืมมอืมอืม อ๋อไอ้ที่เขาจดชื่อไปอาจจะแบบว่าอีนี่ตอบไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือเหมือนอืที่คณิตมนางบอกไงก็อาจจะขีดชื่อกูทิ้งก็ได้ อ๋อโอเคอีพีหน้าเราก็จะได้ชื้นใจหน่อยว่าแบบไม่แต่จไม่ริงๆนะต่อดราม่าอยากให้ได้มากกว่านะแล้วมันเป็น judgment อีกแบบหนึ่ง อืมก็ไม่ได้หรอกไม่รู้เอกคือเราไม่อยากอะไรให้เป็นความรู้สึกเฉยๆสิ่งว่าเป็นการ ไหนที่เราหวังอ่ะ crucify ลูกเรือ เราไม่เคยได้เจกสิ่งไหนที่เราหวังอ่ะเราไม่เคยได้ไม่คือแค่อยากไม่อยากให้ครูซิฟายลูกเรือเฉยอืๆคือคนที่มีประมสบการณ์แล้วแบบมันบอกสอบแค่นี้แล้วแบบสอบเพื่อชิปแอร์ไลน์แล้วไม่ได้นี่มันตลกไงส่วนตัวอืมอืมเพราะโดจริงๆยส่วนใหญ่ คือ X crew อ่ะมันไปไหนก็ได้แล้วยิ่งคือถ้าแบบทำโปรไฟล์ดีๆอ่ะคือถ้าภาพกรรมการเนาะอาจจะหักคะแนนนิดนึงแต่ว่า appellant กับอะไรอะคณิตได้หมดเลยแล้วได้หมดเลคืออย่างเงี้ยตยลาดต้องการแน่ๆอะอืมจริงอืม คือความเจน t l ลของเขาอะไรเงี้ยมันได้หมดได้หมเลยดครบองค์คือก็ต้องชมแหละว่านิวเล่นเป็นสจวตที่แบบเป็นสจวตที่ดีคูเตอร์เห็นก็ต้องอยากได้อ่ะอืมอืมอืมดูแบบดูใจคือ ดีดูเป็นมิตรดูคายใช่มากจะเป็นๆมิตรจะเป็นมิตรแล้วดูหน้ามองหน้าดูเข้านิ่งหาแล้วเออนิ่งดูเขาไม่เป็นพิษเป็นภัยเวลาเขามา approach เราสมมติอืมเราอืมก็จะแบบอะไรเหรอเราจะไม่แบบดูหน้าตูอะไรอย่างเงี้ย มดีเวลาบอกแฟนว่าไม่งอนอ่ะ เอ้า ไม่งอนไม่งอนอืม แต่หน้านี่โอ้อย่างกับหม้อต้มตด ก็ก็พาไปเดทที่สวนสัตว์แล้วไงอืมอือันนั้นก็ตลมกอ่ะพาไปเดทที่สวนสัตว์เฮ้ยไปดูจระเข้แคะมีจริงไหมจระเข้แคะ มีเคแม มีนไงจระเข้เคแมน อ๋อเหรอ ใช่ ถามได้ป้าบอกแล้วป้าชำนาญเรื่องสัตว์ค่ะ คือเอาจริงนะถ้าโตจีบฉันนะจีบติดเลยเพราะฉันนะชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ แล้วโตโต้ก็ผลักป้าลงในบ่อจระบ่อจเข้ ระเข้แคระเลยกลัวกู ไม่ใหญ่กว่าจตัวตัวระเข้อีกอะตอนเนี้ย ตัวจะบอกป้าว่าเป็นพี่น้องกันนะ ไม่ใช่ อุ้ค่ะยโตจะบอกว่านี่ไงกีล่ามอนเตอร์ที่เขาเอาไว้ปักปากกาเออแรงมากมันคือสัตว์ที่เขาสกัดสกัดสาน้ำลายรอันนั้นมานางมาเออมาเป็นเออปากกาปากมาพุงทำเป็นอีพีเพมาทำนเหรอเป็นสารที่อยู่ในไม่ใช่ค่ะปากปักปากกา ตะกร้าค่ะลงลิฟต์อะค่ะข้าวอีจุกไม่อ่านจุกมาเล่นปากปากโซเชียลนู้นกาลดความอ้วนน่ะคุณอ๋อเหรอปากกาไม่รู้ปากพุงอะค่ะเอออ่า อืนั่นแหละเขามเขาสกัดมาจากสัตว์ไงอืมก็คือสัตว์ตัวนี้แหละอืไม่รู้เพิ่งรู้อันเนี้ยอืมค่ะอ่ะอ่ะก่อนหน้านี้ก็ไปพบกับผู้คนคนหนึ่งมาที่คาดว่าจะเป็นดราม่าต่อไปโตโต้แม่นั้นคือไปก็พบแม่คือแม่ใช่ไหมแอบสงสัยทำไมแม่ถึงไม่มาหาทิ้งเลยหรือมาแบบทิ้งไปแต่ว่าเลโดนยอะไรสกัดเงี้ยเนาะคือโดนโตโต้สกัดกั้นตั้งแต่แรก
เอาจริงใจไม่หรอกร้ายมากนะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่โตโต้จะแบบยังโกรธยังเคืองแล้วอาจจะยังไม่ให้อภัยอ่ะเพราะว่าเขาก็อยู่สบายอ่ะอืมอืมจูกลุงว่าถ้านางเคยมาโตโต้จะไม่มองนางสภาพภาพนั้นตอนที่เดินเข้ามาในบ้านมันเหมือนอ๋อไม่ได้เจอเป็นระยะเวลาอย่างคือน้อยน่าจะพอเป็นสิบเอปีอคือทิ้งไปเลยอ่ะทิ้งขาดใช่การติดต่อไปเลยแล้วโตโต้ลำบากขนาดเนี้ยดูดิใช่แต่บ้านแม่เบิ่มมีสระว่ายน้ำอีกต่างหากเออมีสระใหญ่เบ้อเริ่มก็คืออย่างก็คือคำถามสุดท้ายที่โตโต้ถามไงผัวฝรั่งรู้หรือเปล่าว่าเคยมีลูกมาก่อนอืมก็แสดงว่านางไม่เคยบอกว่านางเคยมีครอบครัวมาก่อนอืใช่มคือก็ถ้าถามว่าในมุมเนี้ยมันก็คือแม่ที่เห็นแก่ตัวคนหนึ่งอืมที่เห็นความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งเออจบอืมอืแล้วก็อีกนอมแล้วก็ข้ามไปก็แค่นั้นแหละคือถ้าอ่ะต้องทิ้งไปด้วยความจำเป็นจริงๆในวันที่มีแล้วอ่ะมันก็ต้องกลับมานะนิซัพพอร์ตดนึงอืนิดหมน่อยได้อะไรนึกถึงลูอย่างงี้เนาะกหน่อยคำถามคือถ้าลูกไม่มาล้างสระก็ไม่มีที่ถึงอยู่ดีก็เพราะฉะนั้นไม่มีเจอไงจะไปพูดถึงทำไมอืมใช่ถูกปะล่ะก็ใช่ใช้ชีวิตคือมีความเออสุขไปคือก็เข้าใจต่างคนต่างโตโต้ใช้ชีวิตไป เข้าใจโตโต้เลยว่าในเมื่อคือเนี้ยมันมาเจอด้วยความบังเอิญอ่ะแล้วก็อเอยากเจอแม่อเนี่ยนึกออกป่ะความรู้สึกมันคนละเรื่องกันนะแล้วที่ผ่านมานะก็เลี้ยงน้องสาวมาเองได้เลี้ยงเออมาจนถึงขเอนาดนี้คือแล้วใช่คือมามีความรู้สึกความเป็นแม่อะไรตอนนี้อะไรถูกมีความรู้สึกเนาะอะไรอย่างนั้นนะแบบประมาณว่าอยู่ๆก็มามันอยากเจอรู้สึกตอนแม่ที่เจอไงถ้าไม่เจอก็ไม่รู้สึกก็แค่นั้นแหอืละจบม อืมมันคือการพรีเทนว่ามันคือการพรีเทนว่าสนใจไงแต่จริงๆแล้วถ้ามันสนใจมันต้องมีมากกว่านี้แต่มันไม่มีไงแล้วแสดงว่าไม่เคยพยายามติดต่อเลยด้วยนะเพไม่มีราะว่าหลัก็เป็นศูงจากเจอโตนย์โต้ถึงจะติดต่อมาเพราะว่าได้เบอร์มาจากเพจใช่อืมแล้วคนที่จ้างมาน่าจะเป็นฝรั่งอืมถูกน่าจะเป็นฝรั่งถูกอืมเพราะว่าไม่งั้นโตโต้น่าจะรู้คนจ้างอะเนาะว่าเป็นใครอืใช่ไม่รู้เนื่องจากว่าแต่ว่ามีมีคนรับมีเลขางานให้ไงรับคนรับงานงานให้ไงให้ไงส่งโลให้ไงอืมแต่ว่าส่วนตัวคือถ้าดราม่าเนี้ยจะไม่ได้ขยี้ต่อนี่ไม่ก็ไม่ติดเลยนะติดนะไม่ติดเออไม่ไม่ติดติดเลยมันคือแบบจบไปแล้วไงมันมันไม่ได้เป็นปมมันไม่ได้เป็นปมที่คือมันไม่ได้ทำให้รู้สึกทำให้โตโต้ว่าโตโต้มันมีปมเออก็ทำให้โตโต้มันเสียผู้เสียคนหรืออะไรอย่างนี้หรือในค้างคาอะไรในใจอ่ะมันดูใช่แล้วคือมันจบได้ปมนี้เลยอ่ะ ทำให้โตโต้ออกมาเป็นผู้เป็นคนมากกว่าอีกเอออืคือมันดูมันแล้วจบได้เลยเพราะเรารู้แล้โตวด้วยโต้ไม่ได้ว่านางโตโต้ไม่ได้สนใจอ่ะเออมันทิ้งไปไม่ได้มีอะแบบว่าไรเลยเพราะทิ้งไปแบบว่าเพราะความเห็นแก่ตัวนี่คือเห็นได้อืม เลยอะอืมใช่แต่อาจจะเป็นที่น้องสาวเราไม่รู้ว่าเขาทิ้งไปตอนน้องสาวอายู่เท่าไหร่อืมแล้วน้องสาวไม่เคยเจอแม่ไหมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความอยากเจอแม่ขึ้นมาไงของเด็กอ่ะบทคณิตก็ดีนะชอบเหมือนกันนะที่บอกว่าทำไมไม่ให้น้องเขาคิดเองล่ะตัดสินใจเองใช่ไหมตัดสินใจเองว่าจะอยากเจอไม่อยากเจอทำไมถึงไปคิดแทนอืมอันนี้ก็ดีแต่ก็ก็ดีเข้าใจโตชอบโต้ไงแล้วก็ถึงบอกว่าเขาที่เข้าใจโตโตโต้แวดโต้ไงด้วยแหละเออเพราะกูเลี้ยงมา อืมเลี้ยงมาตั้งตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะส่งเรียนโรอืงเรียนดีมจะไปเจอทำไมกับคนเห็นแก่ตัวอันอย่างเงี้ยอันนี้คือในมุมของโตโต้มันก็ๆอืมต้องเป็นอย่างอืนั้นถูกไหมล่ะมใช่แต่น้องสาวอาจจะอยากเจอแม่บ้างครั้งหนึ่งในถูชีวิกตก็ได้อันนี้ก็คืออะไรอย่างเงี้ยที่ก็อย่างที่ลุงพูดไงว่ามันต้องอยู่ที่ว่าเอ้ยน้องสาวอะมันมีความอยากเจอแม่หรือเปล่าถ้าเกิดมันรู้ขึ้นมาว่าแม่ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยจะว่าแม่บุกไปถึงบ้านเชื่อทีแล้วถ้าสมมุติรู้ว่าแม่พยายามติดต่อมาแล้วโดนโตโต้บล็อกเราอาจจะเป็นแล้วตัวเองดราม่าอยากตรงนี้อะมากกเออว่าว่าเอออือยากเจอน่าแม่สักจะดราม่าครั้งเฉไม่น่ายๆก็ได้จะดราม่าแม่กับแม่อะน่าแล้วไปจะดราม่าดราม่ากับน้องกับคนที่ต่อกันเอคันเนี้ยงเนี่ยอืมก็ไม่รู้ก็มันไม่ใช่ไม่แน่หรอก มันไม่ใช่โทนที่ควรจะมาว่าเอาจริงอือืมส่วนมตัวใช่ก็เดาเพราะว่าอ่ะทีนี้เราก็พอเห็นทางแล้วว่าโตโต้จะไปง้ออ่าพ่อเขาเรียกอะไรนะพ่อตาแม่พ่อตายายชาวใต้อย่างไรพ่อตาแม่ยายด้วยฝีมือปลายจวักเนาะด้วยคั่วกลิ้งหรอคือคุกกิ้งเหรอคั่วกลิ้งใช่ป่ะเมนูโคนั้นมันกิ้งน่าจะเป็นคั่วโคกิ้งกลิ้งนะดูจากสีดูจากอะไรแล้วดูจากสีดูจากไอรายการแล้วก็คือโคหรือกิ้งแหละจริงๆแล้วเป็นหมูกะทิที่ป้าอยากกินอยู่ไม่ใช่หมูกะทิไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นหมูตับมันต้องเป็นไอ้นี่แกไม่ใช่เหรองไม่ใช่หมูชิ้นมันต้องลุงเป็นแกงกะทิสิจริงๆอ่ะคั่วกลิ้งในงานอ่ะมันก็คือหมูกะทินั่นแหละป้าไม่ใช่เพราะว่าคนละรเขาเพราะว่าสเพราะว่าเขาไม่ทำคั่วกลิ้งเพราะว่ามันเสียเวลา
เออเขาเลยใช้หมูชิ้นไม่แกงกะทิหมูมันจะต้องมีน้ำกว่านี้อันนี้มันขัดแห้เป็นแกงงไปอันนี้มันผัน้ำเลยดแห้งไงอ่ะอันนี้มันคั่อ๋อวกิ้งไม่อืหมายถึงว่าถ้ามเป็นคั่วกลิ้งในงานหมายถึงในบ้านงานอ่ะมันจะไม่ใช้หมูสับเขาจะไม่ใช้หมูสับทอ๋อไม่รู้ำเขาเพอ๋อราะว่าเขาจะใช้หมูชิ้นปกติคั่วกิ้งมีแต่หมูสับเหรอเวลาไปงานไม่เคยเจอคั่วกลิ้งเลยเพราะว่ามันทำยากส่วนใหญ่เวลาไปงานแต่ละบ้านก็จะมีแกงกะทิอ่าต้มน้ำเคยแล้วก็เปรี้ยวหวานที่ไม่มีหมูเลย หรือไม่ก็แกงส้มเนาะ เออแกงส้ม เพราะว่าแกใส่งส้มผักเข้าไปเยอะเออ หรอ ๆใส่ผักเข้าไปอ๋อเยอะๆได้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคั่วกิ้งมีแต่หมูสับเพราะฉันเคยกินอะไรที่ลักษณะคล้ายๆคั่วกิ้งแต่เป็นหมูชิ้นเหมือนกันมันผัดพริกแกงผัดพริกขิงมันก็ใกล้เคีคั่วยงหรอกันแหละแต่รสชาติทุกอย่างเหมือนคั่วกิ้งเนี่ยแค่เป็นหมูผัดชิ้นมันต้องเฉยผัดถ้าคั่วกลิ้งที่ใช้หมูสับมันต้องผัดแห้งๆไงมันเลยกลิ้งได้ใช่ไงคุณออกไหมผัดแห้งๆแล้วมีเม็ดพเขาริกไทยเลยเรียกว่าคั่วกลิ้ง อืมๆอ๋อเหรอเพิ่งรู้เพิ่งแต่รู้ถ้าเกิดอย่างที่บอกอะแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านงานอะมันต้องใช้ปริมาณเยอะไงมันจะอืมเสียเวลาในการทำเขาก็ใช้หมูชิ้นซึ่งทางกรุงเทพอาจจะไม่เคยเจอเพราะว่าอืมต่างจังหวัดเนาะเวลาแบบมีงานศพงานแต่งอะโอ้โหมหกรรมแล้วเขาก็ล้มวัวล้มหมูนี่ป่ะใช่ไหมใช่ก็คือสั่งหมูมาเลยวันนี้หมูกี่โลพรุ่งนี้กี่โลวันมะรืนกี่โลให้คือให้เอาจริงๆให้เขาที่นะสังเกตนะเวส่งหมูลาทำบ้านมาส่งงานนะคือแบบมูลค่าที่ต้องสเปนคือมหาศาลมาใช่กนะอืมามกจริงแล้วคนแถวนั้นคือก็คือมาก็คือบอกบางทีรู้บอกจักกันปากอ่ะรู้จักกันทั้งหมู่บ้านอ่ะก็คือแล้วก็มาช่วยกันทำกับข้าสิ่งที่เขาวเนาะพูดกันบอกว่าล้างหม้อหุงข้าวแขวนนะคือเรื่องจริงนะแถวต่างจังหวัดอะอืมถ้าสมมุติว่าบ้านไหนมีงานแล้วยิ่งถ้าเป็นงานศพมันจัดหลายวันถูกป่ะ อืม3 วัน5 วัน7 วันอะไรอย่างเงี้ยแขวนได้เลยหม้อข้าวที่บ้านอ่ะเพราะว่ามากินอืมบ้านงานใช่อ๋อแล้วเซคืออร์วิสที่ตลอดบ้านตัวเองยี่สิบสี่แขวนไว้คือไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าวบ้านตัวเองอ่ะอ๋อแขวนได้เลยอะไรอย่างอ๋องี้ตอนแรกนั่งงงโหแล้วทำไมต้องงานศพต่างจัแขวนวะงหวัดอ่ะคือแล้วยิ่งงานศพอ่ะคืองานศพมันไม่ได้มีการ์ดเชิญอยู่แล้วถูกปะล่ะถูกก็คือมาอืมกันโอ้โหมากันทั้งบ้านอ่ะอะไรเงี้ยไม่แต่ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หมายถึงไม่ได้ว่าว่ามันแต่แบบมันต่างจังหวัดอะมันจะเป็นแบบนั้นไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นว่าจังหวัดอื่นภาคอื่นเป็นอย่างนั้นไหมแต่ภาคใต้อะมันจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ยอืมแล้วก็ของกินสแตนบายมีทุกสิ่งตลอถูกดเวลาถูกแล้วยิ่งเออไม่รู้ว่าจังหวัดลุงเป็นว่าแต่จังหวัดป้าเวลามีงานศพสมมติว่าตอนที่อาม่าเสียก็คือการบอกก็คือว่าเป็นการปริ้นอืมเป็นการปริ้นกระดาษประมาณ A5 ไปแปะในตามบอร์ดชุมชนนะอ๋อไม่ หรอเอของอของลุงถ้าบ้านลุงจะไปปริ้นเป็นไวนิลขึ้นมาแปะที่ถนนเฉยๆอะอืมของว่าเนี่ยของบ้าน ว่าวันเนี้ยงานศพคนนี้อ๋ออ๋ออ๋อจัดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบงานอุปสมบทเออแล้วก็เลี้ประมาณอย่ายวทางนี้งนั้นแล้วอืก็ทำลูกอ๋อศรชี้ว่าเนี่ยไปบ้านไปทางนี้ธรรมเนียมบ้านเออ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 ป้าคือว่าอ่ะเคยเห็นใครเสียก็ไปมีเป็นชื่อคนนั้นใช่ไหมแล้วก็อืจะเป็นมรายนามลูกหลานเว้ยแล้วคนก็จะไปดูว่าเอ้าเรารู้จักกับชื่อนี้เอาเป็นหลานคนนี้ก็คือบางทีอาจจะไม่ได้รู้จักกับคนตายอ่ะแต่อืรู้จักกับคนมในนั้นน่ะคนที่แบบเป็นชื่อลูกหลานน่ะอืมก็มาก็มาอะไรเงี้ยแต่โดยอืส่วนใหญ่เขาจะบอกมปากกันเหมือนที่ป้าบอกเลยสมมุติว่าคมีบานในซอยทต่อปากในซอยหอืมู่บ้านนี้มเสียใช่ป่ะอีกคนนี้รู้เขาก็จะบอกกันให้ไปต่อกันใช่เจ้าภาพไม่ต้องแบบไปตะโกนบอกอะว่าเอ้ยคนแม่ฉันเสียพ่อเออฉันเสียยายฉันเสียไม่ต้องอะไรแบบนั้นด้วยความต่างจังหวัดอะรู้เร็วแล้วเออคือคนรู้จัรู้เร็วกกันหมดมันจะมีแล้ว คนนึงมันจะมีบุคคลหนึ่งจะเป็นลำโพงงานวัด แล้วเขาจัดงานเขาจัดกันที่บ้านไงผ่านบ้านก็เห็นเออต่างจังหวัดก็จัดที่ส่วนใหญ่จัดที่บ้านเอ้าบ้านนี้มีงานอะไรอะไรเงี้ยอืเอ้ามอะไรเงี้ยก็เห็นโต๊ะโต๊ะจีนเนาะอะไรอย่างงี้อืมจัดแบบโต๊ะจีนอ่ะอ่าอ่า เลิศเลยล่ะนี่แหละใต้แท้ออริจินัลออจริงริจินัลจริง ถ้ามีแกงหมูกะทิด้วยคือใช่เลยแล้วก็อยากกินคือบางทีเลี้ยงแขกยังไม่จบเลยแต่คนขนกลับบ้านหมดแล้วกับข้าวในคเอรัว อมัดถุงแกงแล้ว คือคือหิ้วกลับก็อ้าวยังแขกยังไม่หมดเลยแต่ว่าเอแขกหมดอแล้วเพราะว่ามีคนตักใส่ถุงกลับอะไรอย่างเงี้ยตักใส่ถุงกลับบ้านไม่เป็นบางทีถึงไรเพราะว่าขนาดต้องมีคนไปนั่งเฝ้านะหม้อแกเอองอ่ะหน้าเฝ้าแกงอืมเพราะไม่งั้นอย่างนี้แหละไม่พอเลี้ยงแขกไม่ใช่หมายถึงว่าเราทำน้อยคนขนกลับบ้านหมดถูกถ้าไม่รักแล้วมีคนเฝ้าอืม ถ้าไม่มีคนเฝ้าหม้อแต่ก็ง่ายแต่พอมาเล่าประมาณเนี้ยมันก็ดูแล้วว่าวิธีบางทีเวการง้ออาจจะไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยเอออืม
ไม่หรอกอย่างที่เราพูดแหละมันปรับ เริ่ม โท จาก น การ ให้ โก เบา ห ล ก ง เขาไง เออ คือเอาจริงๆถ้าไม่ได้เริ่มจากการโกหกอะมันอาจจะไม่ได้หนักหนาขนาดนี้ไง แต่นี้มันดันเริ่มจากการโกหกไง อืม ผู้ให แล้ว ญ่ พอ อะโดน คื โก อเริ่ม หก โกหกอะแค่ เจอ ทำกับ หน้า ข้าว กัน อาจ ปุ๊บ จะ โก ยังไม่ ห พ ก อ กันอะอะไรอย่างเงี้ มั ย นต้องพิสูจน์อย่างอื่นไม่ใช่แค่ทำกับข้าว น่าแต่ คือบ างที ถ้า พ่อแม่กลับไปแล้วอาจจะเบาลงแล้วอารมณ์ เอ อาร อ มณ์อาจจะเบาลง คือถ้ามาเจ เป็น อ มา กั ก นแบ ขึ้ บ น ปกติแล้วรู้ว่าเป็นกู้ภัยมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแค่แบบจะเลี้ยงลูกกูได้ไหมนะแค่อาจจะแค่กั อื ง ม ว เอ ลแค่ อ แต่อันนี้มันดัน เลี้ยง มา ได้ ไม่เริ่มมันดันมาจากเริ่มโกหกกับเขาเลยไง อืม โกหกทุกอย่างอะ แบบ เอาจริงๆสมมุติถ้าจะแต่งเราก็ไปเช่าเอา เช่า พ่อ สิ แม่ นส ก็ อ ไม่ ด น่ารู้ เจ้าสินสอด มันมีอยู่นี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะมี ที่เช่าสิ พ่อน ส แม่ อ ก็ ด ไม่น่ารู้ ก็คือโกหกไปอี ก อีจุกหาเรื่องมาก ก็โกหกครั้งเดียวยังไม่พอนะ เออ จะโกหกต่ออีก เออ โดนจับได้ไปแล้วด้วยโกหกครั้งแรก ก็ เอาใหม่โกหกใหม่ ถ้า ก็ ดู ได้ จะดูด้วยสภาพแล้วก็รู้นะคะว่าไปทางไหน เลี้ยงได้ค่ะ นี่ไงคะ มีเงินแบบ 5 ล้าน นี่ สักพัก ตั้ง มีรถกระบะมานั่งนับสินสอดคืนอย่างเงี้ย มารออยู่หน้าปากซอยแล้ว เออ มารออยู่หน้าปากซอยแล้ว อ่ะอีกคู่หนึ่งมั่ง อืม เห็นไหมนางจำได้ตั้งแต่สนามบิน รักแรก หมาย มัน ถึ ใน ง ห้อ ใน ง ห้อง น้ น้ำแล้วที่นางไปยืนเกาะห้องน้ำอ่ะเหรออันนั้น ใช่ ใช่ไหม ใช่ อืม สาวน้อยโร คื ย อก็ ช่า ว่าง ว่าทำไมอยู่ๆนางท่านั้นเนาะอะไรอย่างนี้ตอนแรก อื ที่เราคิดอะ ม ว่าทำไมอยู่ๆนางแบบโอ๊ยเกาะประตูอย่างนี้เลยอย่าง คื นี้ อการเกาะแอนเอลอะดูไม่ออกว่าจะมาวิ่งสปาร์ตันได้ จ ก็ ริ เขา ง บอกแล้วไงรักแรกลืมยาก เออแต่ตอนก่อนหน้านี้คือเล่นตัวนิดตอ เล่ น น เขาตามมา เพื่ ง้ อ อ ความ ตอน ส เขา ว ตาม ย มา ไม่นิดอะ เออ ไม่นิดค่ะสะบัดเลยค่ะเล่นสะบัดเลย แต่ก็อ่ะพอเรารู้ว่ามีคนมาจีบเรา มันก็รู้สึกสวยขึ้นไง ลองพี่อยากคีย์เทอีกรอบสิ ร้องไห้ขี้มูกโป่งกูว่า คือถ้าสมมุติว่าอีกวันหนึ่งสมมุติว่าขออีกสักวันหนึ่งแล้วกันแล้วอีพี่อัคคีถอดใจพอดี เออ เออ พอแล้วกูอะไรอย่างงี้ ลาก่อน เรียบร้อย ได้กลับไปร้อง เล ไห้ ย ไม่ได้แล้วไงเลยต้องต่อยโดย อ่ะ การอาบน้ำข้างกัน แต่อาบน้ำยังไงไม่ถอดเสื้อวะ ไม่ถอด เออ เสื้อแม่งงถ้าไม่ถอดเหรียญ เออ ฉันงง คืออาบน้ำแบบไม่ถอดอะไรเลย ฉันงงมาก ไป คือ วิ่ง จะ คุ บอก กว่า ฝุ่น เอา คุก ราด ขี้ น้ำ โคลน เพื่อ ขี้โค ให้ ลน บอ ขี้ ดี้ เลน คูล มา ดาวน์เหรอ คืออ่ะถ้าแบบล้างเนื้อล้างตัวมันก็ควรมัน มัน ถอด จะ เสื้อ อา อบ ยู่ดี น้ำแล้วไง คือถ้ามันเป็นกลางแจ้งนะแบบ อื ข้าง ม นอกอ่ะล้างตัวข้างนอกเข้าใจได้ แต่นี่คือห้องปิดมิดชิดเลยนะ ใช่ เหรียญก็ เสร็ ไม่ จแล้ว ถ มี อด คนมาเคาะประตู เสื้อก็ไม่ถอ เปิด ด เสื้อ เปิ ผ้า ด ก็ ประ ไม่ ตู ถอ ให้ ด ด้วยนะ คือจริงถ้าเป็นฉันนะคือตะโกนคุยอยู่ห้องกับห้องข้างๆกับคนเคาะประตูฉันไม่คิดว่าเป็นพี่คีนะ เออ คิดว่าเป็นห้องข้างๆอีกห้องห แต่ นึ่ง คิดว่าอีกห้องหนึ่งมาด่าว่าแบบเสร็จหรือยังคะหรือยั เอง อ กูรอ มึงไป อาบ อาบด้วย น้ำอ กัน ยู่ ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าจะตะโกนคุยกันขนาดนี้มึงไปอาบห้องเดียวกันไหมคะ เอาเขาก็มา ถู ห้องเดียว ก กันแล้วไงอาบน้ำห้องเดียวกันปุ๊บเป็นแฟนกันเลย เลิศ เออ ไม่ อื รู้ ม คุยอะไรกัน ไม่ได้ ต้ คุ อง ย คุย ต เห ก ร ล อ งกันเป็นแฟนเลย แลคโตบาซิลัสแล้วก็จบเลย เออ ไม่ได้อาบแค่น้ำค่ะ อืม จริงแล้วคือฉันเป็นครูนะคะ ฉันหยิกกันนะคะ พี่อยากขี่ เอ มาตะโกน อ ในโรงเรียน แจ้งความด้วย คือกูไม่ยอมรับเป็นเพื่อนเลยนะ ถ้าเป็นครูคนนั้นเดินมากูไม่ยอมอะอีนี่ไม่ใช่เพื่อนกู ถูก กูอายเขา เออ แต่ก็ อ๋อ ไม่คนนี้เองเหรอ ที่เปิดไฟให้อย่าง ที่ ดี เปิดไฟสปอตไลท์ให้วันนั้นไง ใช่ อ๋อ อ่า ซึ่งเดี๋ยวพี่คีเองถ้าจะมาเป็นครูพละพี่คีก็ต้องแบบอีกหลายสเต็ปอีก เออ เออ อันนี้เป็น พี่ อั คี ต ก็ ราจ้างไปก่อนไง อ๋อแล้วก็ต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพอี แล้ว ก ค่อยไปสอบไปประกอบได้อะไรเงี้ย เพราะว่าพี่อัคคีเขาจบปริญญานี่ไม่ใช่เหรอ ใช่พี่คี ใช่ จบปริญญา เขาจบปริญญา อืม อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเป็นครูอาจจะต้องเลิกทำกู้ภัยไหม กู้ ด้ ภั วย ยห อา ลั จ ก จะ การ ทำหลังเลิกงานได้ เอ ไง อ ก็เป็นได้ก็ทำได้ ทำกะ ไม่ ดึ งั้ ก นมัน ได้ จะไม่มีเวลาพัก เป็น ป่ะ เป็น มัน อาสาก ลางวัน เป็นอาสาไม่ก็ เป็นอาสาวันเสาร์อะไรเงี้ย อาสาอะไร อ๋อ เงี้ยได้ เป็นอาสากู้ภัย ไม่ได้ อาสา full time ก็ ไง คือ
ไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ใช่อาชีพประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเขาไปทำอาชีพอื่นมันก็จะมีอาชีพสำรองเขาได้ไงพวกกู้ภัยเห็นไหมล่ะเยอะแยะไปใช่ที่เขาจะไปทำแบบวันที่เขาไม่ได้ทำงานประจำอะไรเงี้ยอืมก็เห็นอยู่เพราะว่าถ้าเราพูดกันตามตรงว่าเป็นครูมันก็มั่นคงกว่าเนาะมันมีเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยสัญญาแบบระยะยาวได้อะไรเงี้ยใช่อืม แต่ว่าถ้าจะให้คอมเมดี้จริงๆอ่ะพี่อาคีจะต้องเตะโดนหน้าเวียพอง จริงแล้วก็คืนไปสี่ทำหห้าน้าใหม่ ล้านที่เสียไปเราต้องไปหามาใหม่ที่เราก็บอกไปว่าพี่ชอบเวหาคนเดิม โอ้ยแรงมากก็คือเลยเตะอัดหน้าอย่างเงี้ยเหรอชอบไปคือหาคนเดิมมากกว่าเวหาคงบอกว่าจ่ายตังค์กูคืนมาค่ะ เอออัพไปเยอะเออเกูหมดไปออเยอะนะให้แบบเดี๋ยวให้ก็คือค่าทำแบบนี้กับกูทำไมอืใช่มเอาจริงนะคือตอนนี้คือยิ่งกว่าคณิตบินน้อยเวหาบินน้อยกว่าอีก ไปหาเวหาไม่ต้องไปลาออกเหมือนบินเลยเวหาแล้วว่าเหมือนเวหาลาออกแล้ว อืม หรื ไม่อนางลาออกบินเลยแล้วป้า ไม่ นาน่าหรองน่าจะมากแตกหักกับอีพี่อะไรนะ พี่ไลออน เลพี่ไลออนออนกูคือลาออกเลยเพราะนางอยู่สายการบินเดียวกันไงใช่ไหมสองคนนั้นอ๋น่ะอคือคือคณิตอยากรู้ยังว่าบ้านเราสามารถขอลาโดยที่เอ้ยอกหักมาขอลา3 เดือนวิดเอาถามเดือนไม่ได้เปย์เนี่ยลาแบบวิดเอาเปย์อะไรเงี้ถามเดือนยจริงไม่ได้ถ้า2 เดือน29 วันพอได้ฮะ อ่ะฮะ นี่ไงจริงๆจริงๆมาเป็นเรื่องของ qualification ลูกเรือห่างเครื่องบินได้ไม่เกินกี่วันห้ามเอาเหรอห้ามลาเกินสามเพเดือนแต่ราะถ้าไม่งั้นว่าเพสองเดือนราะถ้าไม่งั้นยี่สิบเก้าต้องไปบราวันได้ซ่าใหม่หมดไงไม่งั้นไปเรียนใหม่ค่ะโอ้อ๋ออ๋อระยะเวลาในการห่างหายจากการทำงานอย่างนี้เหรอก็ต้องไปสอบก็ใหม่ไม่ถึงต้องสอบใหม่แต่ว่ามันจะไปมีมันจะมีเรียนใหม่มีคอร์สเรียนว่าถ้าขาดบิอ่นไปเกินสามาเดือนขาดบินเครื่องนี้เกิน3 เดือนจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยอืมจะต้องไปเรียนกี่วันถ้าขาด1 ปีต้องเริ่มใหม่หมดอะไรเงี้ยงั้นเบหาน่าจะลาออกแล้วแหละนานขนาดเนี้ย ไม่ยังไม่ถึง3 เดือนไงอันนี้คือ2 เดือนกับอีก15 วันอยู่ 15 วันอยู่ เขาอ๋อแค่ไม่ใช่เมนชั่นไปบินค่ะไม่ได้แปลว่าจะลาออกค่ะหยุดเออไม่ ไม่คือไม่เราไม่เห็นนางแบบว่าพูดเลยนะว่าวันนี้มีบินไปบินอะไรเงี้ยเหมือนฝั่งคณิตอะคณิตอืมยังเห็นบ้างเอว่าเอ้ยแต่งอตัวไปบินเลยแต่อันนี้แต่เวไปไหนบ้างไปหาไม่เคยเห็นเลยสปาร์ตันไปเตะบอลไปไปอะเข้าโรงไรนะเรียนเข้าโรถ้างยิมอย่างเงี้ยอะไรเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยเนาะถ้าอย่างเงี้ยมันคือการ abuse ตัวละครนะเอาจริงทำไมอ่ะอ้าวก็ถึงเวลาด้วยตัวความเป็นลูกเรือแล้วมันเหมือนกับแบบไม่ใส่ความสำคัญให้เขาอะแล้วก็เตะเขาปัดอ๋อตกเข้าไปเฉยๆอะดูไม่ค่อยทำงานอ่ะแค่ดูเออ เปิดแค่ให้เราเห็นว่าเขาเป็นลูกเรือแค่นั้นนะเนาะเออแต่แล้วดูแบบจบแล้วปัดทิ้งแต่แบบมันไม่ไม่ได้ใส่มีงาน ความความเรียวในการทำงานจริงๆมันก็จะดอกมันควรมีบินบ้างมีอะไรบ้างที่มันไม่ควรจะมีเห็นว่าปล่อยให้มันใส่ชุดก็ยังดีเนาะเออใส่ชุดออกอะไรจากห้องเงี้ยเหมือนไปก็ยังดีบินลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเอออือะไรอย่างมนี้หรือคล้ายๆคณิตคล้ายใช่ไหมๆกันนี้ที่แต่เมีใส่ชุออดบ้างมีลากกระเป๋าบ้างให้เห็นว่า อ่อ่าาคณิตแลกเสิร์ฟขสเก็ตเก่งมาองหวานกคณิตไม่บินไฟกลางคืนเลยคณิตแลกสเก็ตเลิกจะตาเก่งมาก ย คันนี้ก็คือเหมือนเป็นลูกเจ้าของสายการบินน่ะเลือกอืมเวลาได้หมดทุกสิ่งเลิโอ้โหกสี่แลนด์กลางวันได้ป้าเออจบินริงแต่กลางวันคือแล้วคเอณิตคือบินอเช้าตลอดแต่งเองมากคืออเบรกฟาสตลอดคณิตเอเนี่ย อ เป็นคนจัดระเบียบชีวิตเก่งเออเลิศเออเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน EP นี้แล้วเดี๋ยว อืม EP หน้าเรากลับมาดูด้วยกันอีกนะจ๊ะครับแล้วจ้าโอเควันนี้เรา4 คนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันกับ EP หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีครัสวัสสดีบครัวัสดีครับบบ๊าบายย